นะคะก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีของเราค่ะที่ได้รับรางวัล Lucky Draw จากทาง Harmony ในงาน Harmony Movie Night ครั้งที่ 4 ค่ะขอบคุณมากค่ะที่จัดกิจกรรมดีๆนี้ค่ะ ก็สนุกค่ะหนังสนุกดีแฮปปี้มากครับหนังสนุกมากแล้วก็จัดงานได้โอเคมากครับก็สนุกดีครับยินดีมากตื่นเต้นมากเลยก็สนุกดีครับก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหลายนะคะที่ให้ความสนุกสนานขอบคุณค่ะ